สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดขนมจีนนะครับผมเป็นขนาดไซส์กลางนะครับผมประมาณครึ่งกิโลนะครับผมจะนำมาทำเป็นลักษณะของกระเช้าใส่ของนะครับผมใส่ของกระจุกกระจิกครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดขนมจีนครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมได้กระจาดขนมจีนนะครับผมเป็นวัตถุดิบหลักในการทำเป็นจะทำเป็นพวงสำหรับแขวนตากผ้านะครับพวกถุงเท้าแขวนเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากกระจาดขนมจีนครับผมดีกว่าทิ้งไปครับนำกลับมาใช้อีกนะครับผมตัวเนื้อพลาสติกก็ยังคงโอเคอยู่ครับผมสีสันก็โอเค ก็คือใช้กันเบื่อทีก็ค่อยทิ้งกันไปนะครับกลับมาใช้อีกครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับ